เคยได้ยินไหมให้อภัยได้แต่ไม่กลับไปสุงสิงมันไม่ได้เรียกว่าใจแคบมันเรียกว่ารู้จักเขามากพอแล้วให้อภัยเพราะไม่อยากเก็บขยะไว้ในใจไม่อยากให้ความชั่วของใครมากินพื้นที่ความสุขของเราอีก 1. ยกโทษให้ได้แต่ความไว้ใจที่เคยมีไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม 2. ไม่ได้โกรธแต่ไม่อยากกลับไปเจ็บซ้ำอีก 3. คนที่ให้อภัยไม่ใช่คนโง่แต่รู้ว่าการยึดติดฝังใจเจ็บไม่ได้ส่งผลดีอะไรให้กับตัวเอง 4. จำความเจ็บที่โดนกับตัวเองได้หมดแต่เลือกที่จะปล่อยแทนที่จะเอาคืนชีวิตครานี้ไม่ลงเอยปล่อยวางทุกสิ่งอย่างมอบไม่